It's good to see you สวัสดี again. ค่ะเด็ก Do you know how many hours are in one day? ๆ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าใน1วันมีกี่ชั่วโมงคะ There are 24 hours in one day. 24 ชั่วโมง 24 hours นะคะ In the West, we have 12 hours called AM and 12 hours called PM. อาจารย์ไบรอันบอกว่าในฝั่งตะวันตกของโลกเรานะคะมีการแบ่งชั่วโมงออกเป็น12ชั่วโมงตอนเช้าแล้วก็12ชั่วโมงตอนบ่ายค่ะถ้าเป็น12ชั่วโมงตอนเช้านะคะเขาจะพูดว่า AM ค่ะถ้าเป็นตอนบ่ายนะคะเขาพูดว่า PM ค่ะ When you want to know the time, just look at a clock. A clock doesn't tell you AM or PM. You have to think for yourself. ทิเชอร์ไบรอันบอกว่าถ้าเด็กๆอยากรู้เวลานะคะให้เด็กๆมองที่นาฬิกาค่ะที่แขวนอยู่บนผนังนะคะซึ่งก็คือ clock นั่นเองค่ะวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่า clock ในช่วง word family ของเรานะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำว่า clock ค่ะเรามาทบทวนตัวอักษรก่อนนะคะจับคู่ตัวอักษรค่ะตัว O ตัว C ตัว K แล้วก็ตัว U ค่ะ letter recognition เรามาเริ่มตัวแรกกันค่ะคู่ตัวอักษรตัวเล็กของเขาอยู่ที่ไหนคะ Correct. What letter is next? เก่งมากๆเลยค่ะตัวต่อไปล่ะคะ Very good. เหลืออีกตัวเดียวเองค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเราจับคู่ตัวอักษรกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการเขียนตัวอักษรแต่ละตัวกันค่ะ letter formation ตัว O ตัวใหญ่ของเราเขียนง่ายมากๆเลยนะคะเริ่มจากมุมขวาบนค่ะวาดมาเป็นกลมๆโค้งๆนะคะคล้ายๆกับเลข0ค่ะตัว O ตัวเล็กของเราเขียนเหมือนตัว O ตัวใหญ่เลยค่ะแต่ว่าขนาดเล็กกว่านิดนึงนะคะตัว C ตัวใหญ่ของเรานะคะเริ่มจากมุมบนขวาค่ะลากเป็นเส้นโค้งๆมานะคะจากบนลงมาข้างล่างค่ะตัว C ตัวเล็กนะคะเริ่มจากมุมบนขวาเหมือนกันค่ะเขียนเหมือนตัวใหญ่เลยนะคะแต่ตัวเล็กกว่าค่ะตัว K ค่ะเริ่มจากการลากเส้นตรงจากบนลงล่างมานะคะเสร็จแล้วค่ะให้วาดเส้นทะแยงนะคะจากขวามาซ้ายแล้วไม่ต้องยกปากกาขึ้นนะคะวาดต่อเป็นเส้นทะแยงจากซ้ายไปขวาเลยค่ะตัว K ตัวเล็กนะคะเริ่มจากการวาดเส้นตรงจากบนลงล่างค่ะแล้วลากกลับขึ้นไปนิดนึงเขียนเป็นวงกลมของหัวตัว K เล็กนะคะแล้วลากต่อลงมาค่ะเป็นหางของตัว K ค่ะตัว U ตัวใหญ่ของเรานะคะให้เริ่มจากการลากเส้นลงมาตรงๆนะคะแล้วเขียนโค้งๆนิดนึงค่ะแล้วลากเป็นเส้นตรงกลับขึ้นไปนะคะคล้ายๆกับสายรุ้งเลยค่ะเด็กๆจะเป็นสายรุ้งแบบหงายนะคะตัว U ตัวเล็กของเราเขียนคล้ายๆกับตัว U ตัวใหญ่ค่ะเริ่มจากการวาดเส้นตรงจากบนลงล่างนะคะเขียนโค้งแล้วลากกลับขึ้นไปแล้วก็ตัว U ตัวเล็กนะคะให้ลากกลับลงมาค่ะแล้วก็เติมโค้งๆให้เขานิดนึงเป็นหางของตัว U ตัวเล็กของเราค่ะ ตัวหนังสือของเราวันนี้เขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเขียนกันบ่อยๆนะคะเราทบทวนวิธีการเขียนแล้วค่ะต่อไปค่ะเรามาทบทวนเสียงของตัวอักษรในวันนี้กันค่ะ
letter sounds The letter O makes the sound ah. Ah. The letter C makes the sound k. K. The letter K makes the sound k. K. And the letter U makes the sound uh. ในรอบต่อไปนะคะให้เด็กๆออกเสียงตามทิเชอร์ไบรอันค่ะ Ah. Ah. K. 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 Let's play a game. In this game, we're traveling in the ocean. You have to find the pictures which match the letter sounds C, K, O, and U. ในเกมของเราวันนี้นะคะให้เด็กๆมาตกแต่งท้องทะเลกันค่ะจะมีรูปของสัตว์ทะเลนะคะที่แบกตัวอักษรไว้ค่ะเด็กๆฟังให้ดีนะคะว่าตัวอักษรตัวไหนจับคู่กับเสียงที่ทิเชอร์ไบรอันออกค่ะเด็กๆหาเจอแล้วเอาสัตว์เหล่านั้นมาตกแต่งท้องทะเลของเรานะคะ Let's play a game. What picture will we put into our sea? What is this sound? Ah. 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 เสียงอักษรที่ทิเชอร์ไบรอันออกตรงกับตัวอักษรรูปบนหรือว่ารูปร่างคะเด็กๆรูปบนเหรอคะสุดยอดเราไปฟังเสียงต่อไปกันค่ะ K. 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 Which picture will you choose? รูปร่างเหรอคะเก่งมากเลยค่ะตัวต่อไปกันเลยฟังทิเชอร์ไบรอันให้ดีนะคะเสียงที่ทิเชอร์ไบรอันพูดเด็กๆจะเลือกรูปบนหรือรูปล่างคะ K. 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 รูปบนเหรอคะเก่งมากเลยค่ะเรามาฟังเสียงสุดท้ายกันค่ะเด็กๆจะเลือกรูปบนหรือรูปล่างคะ รูปล่างเหรอคะสุดยอด Great job, students. Now let's listen to a song of the letter C and K. Here they'll be clicking castanets. We are clicking castanets. We are clicking castanets. We are clicking castanets. Clicking castanets. We are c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 licking castanets. Clicking castanets. We are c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 licking castanets. Clicking castanets. We are clicking castanets. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Flying in the sky. Kites are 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 flying in the sky. Flying in the sky. Kites are flying in the sky.
the sky. Now it's dark, the lights go on. Oh, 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 oh. Time for bed, the lights go off. Oh, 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 oh. Now it's dark, the lights go on. Oh, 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 oh. Time for bed, the lights go off. Oh, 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 oh. Now it's dark, the lights go on. Oh, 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 oh. Time for bed, the lights go off. Oh, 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 oh. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas. When it starts to rain. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas. When it starts to rain. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas. When it starts to rain. Make sure you keep your umbrella up when it starts to rain. Now let's go to word families. Word families มาถึงช่วง Word families หรือว่าครอบครัวคำศัพท์ของเรากันแล้วนะคะเด็กๆ ไปติดตามกันค่ะว่าวันนี้เป็นตัวสะกดอะไรค่ะ Today's word family are the letters O, C, and K. Do you know any words which end with the letters O, C, and K? They make the sound ok. What are some words that end with ok? เด็กๆ พอจะรู้จักคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัวสะกด O C K ที่ออกเสียงว่า ok หรือเปล่าคะ Clock, clock, block, block, dock, dock, lock, lock, rock, rock, sock, sock, stock, stock. Let's play a game. Imagine a dog is trying to find a bone in a maze. You have to choose the word which ends with the letters O, C, and K and help our dog find his bone. ในเกมเขาวงกตของเราวันนี้นะคะ เด็กๆ จะช่วยพาเจ้าหมาน้อยของเราค่ะ ไปหากระดูกของเขาค่ะ ในเขาวงกตนี้นะคะ เด็กๆ คอยดูให้ดีนะคะว่ามีคำศัพท์คำไหนที่ลงท้ายด้วย word families O C K ของเราค่ะ เก็บมาให้ครบทั้งหมด 7 คำนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆ จะพาเจ้าหมาน้อยของเราไปพบกับกระดูกที่เป็นของโปรดของเขาได้ยังไงคะ เราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยนะคะ เดินลงไปข้างล่างหรือเดินขึ้นไปข้างบนคะ The answer is clock. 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 ทีนี้ต่อไปเราจะเดินไปทางซ้ายหรือไปทางขวา เด็กๆ ดูให้ดีนะคะ The answer is block. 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 มีทางแยกนะคะเด็กๆ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะเดินลงมาข้างล่างคะ The answer is dock. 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 เจอแยกอีกแล้วนะคะ เขาวงกตนี้มีทางแยกเยอะเลยค่ะ เราจะไปบนขวาหรือล่างขวาดี บนขวาหรือล่างขวาดีนะ The answer is lock. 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 ใกล้จะถึงกระดูกของเราแล้วนะคะ เราจะลงมาล่างซ้ายหรือล่างขวาดีนะ The answer is rock. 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 มีทางแยกนะคะเด็กๆ เราจะลงมาล่างซ้ายหรือล่างขวาดีนะ
ล่างซ้ายหรือล่างขวาไม่ต้องรีบนะคะเด็กๆดูดีๆว่าเราจะไปถึงกระดูกได้ยังไงค่ะ The answer is sock. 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 The answer is stock. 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 เก่งมากๆเลยค่ะแล้วกระดูกของเราก็เป็นของเจ้าหมาน้อยนั่นแล้วค่ะ Great job, students! You did it! Our dog found his bone. เก่งมากๆเลยค่ะน้องหมาของเราเจอกระดูกของเขาแล้วนะคะ เรามาดูกันสิว่าเราเก็บคำศัพท์มาทั้งหมดกี่คำค่ะแล้วไปทบทวนกันนะคะเดี๋ยวทีเชอร์ไบรอันจะมาสอนวิธีการออกเสียงคำศัพท์เหล่านั้นค่ะ The first word was clock. Sounds of the word clock are k, o, ah, k, cool, ok, clock. The second word was block. The sounds for block are b, o, ah, k, bull, ok, block. The next word was dock. The sounds for the word dock are d, ah, k, d, ok, dock. The fourth word was lock. Lock makes the sounds ah, k, ok, lock. The fifth word was rock. Rock makes the sounds ah, k, ok, rock. The sixth word was sock. Sock makes the sounds ah, k, ok, sock. And the final word is stock. Stock makes the sounds st, ah, k, st, ok, stock. คำศัพท์ของเรามีทั้งหมด 7 คำนะคะในรอบต่อไปให้เด็กๆออกเสียงตามทีเชอร์ไบรอันค่ะดูตัวสะกดไปด้วยนะคะ k, o, ah, k, cool, ok, clock. B, o, ah, k, bull, ok, block. D, ah, k, d, ok, dock. Ah, k, ok, lock. Ah, k, ok, rock. S, ah, k, s, ok, sock. S, t, ah, k, st, ok, stock.ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยนะคะช่วง alternative spelling ค่ะ alternative spelling Today's alternative spelling are the letters O and U. When you see the letter O and U, it makes the sound ow. Ow. The letter O makes the sound ah. The letter U makes the sound OU makes the sound ow. นานารูปสะกดของเราวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวอักษร O
O และ U ค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าตัว O ออกเสียงยังไงคะใช่แล้วค่ะเก่งมากๆเลยแล้วตัว U ล่ะคะเก่งมากๆเลยค่ะแต่เวลาที่เด็กๆเห็นตัว O และตัว U เขียนติดกันนะคะจะต้องออกเสียง OW ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่มีรูปสะกด OU ในคำศัพท์ค่ะ Our first word is the word hour. H-O-U-R. The word hour tells us how many minutes in 1 hour. There are 60. The second word is loud. The opposite of soft is loud. Our third word is count. 1, 2, 3. This word means to count. Our fourth word is mouth. This part of the body is called a mouth. And our fifth word is shout. Ah! This action is shout. คำศัพท์ของเราวันนี้มีทั้งหมด5คำนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปทบทวนออกเสียงตามทิชเชอร์ไบรอันค่ะดูตัวสะกดไปด้วยนะคะแล้วก็ออกเสียงดังๆเลยค่ะ Hour, hour, loud, loud, count, count, mouth, mouth, shout, shout. It's time for dictation puzzle. For the dictation puzzle, you have to connect different parts of a word and fill in the missing letter. ได้เวลาเล่นเกม Dictation Puzzle ของเราแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆเริ่มต้นด้วยการนำจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นมาประกอบเป็นรูปให้สมบูรณ์ก่อนนะคะแล้วเราก็เติมตัวอักษรที่หายไปค่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปดูรูปแรกกันเลยค่ะ Which puzzle is the first one? What number is it? Very good. What is the next? Excellent. What is the next? Almost finished. Hour, hour. Hour. Wonderful. เด็กๆคิดว่าชิ้นส่วนไหนคือชิ้นแรกคะแล้วชิ้นต่อไปล่ะคะเลขอะไรต่อไปเลือกชิ้นไหนดีเกือบครบแล้วค่ะ Loud, loud. Loud. ครบแล้วเก่งมากสุดยอด Which puzzle is the first one? What is the next? Correct. Amazing. Almost finished. Count, count, count. เด็กๆคิดว่าชิ้นส่วนไหนคือชิ้นแรกคะแล้วชิ้นต่อไปล่ะคะเลขอะไรต่อไปเลือกชิ้นไหนดีต่อไปเลือกชิ้นไหนดีเกือบครบแล้วค่ะ Mouth, mouth, mouth. Superb. Which puzzle is the first one? Correct. What is the next?
Correct. What is the next? Excellent. What should we choose next? Almost finished. Shout. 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 We did it. เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันนะคะ เป็นช่วงคำต้องจำหรือว่า tricky words ของเราค่ะ tricky words Today's tricky words are the words you and should. Remember, O and U make the sound ow, but for these tricky words, they make the sound oo, you, and should. tricky words ของเราวันนี้คือคำว่า you และคำว่า should ค่ะ เด็กๆจำ ou ที่ออกเสียง ow ได้ไหมคะ ใน tricky words ของเราวันนี้ค่ะ ou ในคำว่า you และ should ออกเสียง u นะคะจึงเป็นคำศัพท์ที่เด็กๆต้องจำค่ะ The best way to remember these tricky words is to write them. Let's take out our worksheets and practice writing the words you and should. เดี๋ยวเราไปหัดเขียน tricky words ของเรากันนะคะ เด็กๆนำ worksheet หรือกระดาษขึ้นมาเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's practice writing our tricky word you, spelled Y-O-U. First, look at how you is spelled. Then copy the tricky word on your worksheet. Next, write the word below, and finally, cover all three words and write the word you by yourself. tricky word ของเราวันนี้เป็นคำที่เด็กๆคุ้นเคยมากๆเลยนะคะ เห็นกันบ่อยๆเลยค่ะ น่าจะเขียนกันง่ายเลยนะคะ วิธีการเขียนค่ะให้เด็กๆดูตัวสะกดของคำศัพท์ก่อนนะคะ มีตัว y ตัว o แล้วก็ตัว u ค่ะ ต่อไปนะคะเขียนตามเส้นประค่ะ แล้วบรรทัดที่3นะคะให้เด็กๆลองเขียนเองค่ะแล้วก็ลองปิดคำศัพท์ข้างบนดูนะคะ สุดท้ายค่ะให้เด็กๆเขียนเองเลยนะคะ แล้วก็ปิดข้างบนให้หมดเลยนะคะทั้ง3บรรทัดค่ะดูซิว่าเด็กๆจะเขียนเองได้หรือเปล่าค่ะวิธีการหัดเขียน tricky word ของเรานะคะเด็กๆเริ่มแรกเลยนะคะให้ลองหัดเขียนตัวอักษรตามรอยประค่ะก่อนที่เราจะเขียนบรรทัดถัดไปให้เด็กๆหากระดาษหรือว่าสติกเกอร์มาปิดบรรทัดแรกไว้นะคะให้เด็กๆหากระดาษหรือว่าสติกเกอร์มาปิดบรรทัดที่2และบรรทัดที่3เลยค่ะคราวนี้ลองเขียนอีกทีนะคะOur second tricky word is the word should. Remember, we use should when we want to give advice. For example, you should do your homework at home, not in the class. You should brush your teeth every day, and you should take a shower using soap. Should you shampoo your hair every day? I think you should shampoo your hair one time a day. Maybe in the morning, in the AM, or maybe in the PM. Should. Teacher Brian อธิบายว่าเราใช้คำว่า should นะคะเวลาที่เราจะให้คำแนะนำค่ะตัวอย่างเช่นเด็กๆควรทำกันบ้านทุกวันนะคะแล้วก็ควรทำที่บ้านค่ะไม่ใช่ในห้องเรียนขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่นะคะแล้วเด็กๆก็ควรจะหรือว่า should นะคะ brush your teeth ก็คือแปรงฟันทุกวันนะคะแล้วก็ควรอาบน้ำโดยใช้สบู่ด้วยค่ะส่วนการสระผมค่ะ Teacher Brian แนะนำว่าเราน่าจะสระผมอย่างน้อยวันละ1 ครั้งค่ะหรือว่าแล้วแต่ผู้ปกครองเห็นสมควรนะคะเด็กๆสระบ่อยแค่ไหนลองถามคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวเราไปหัดเขียนกันเลยค่ะคำแรกให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะบรรทัดต่อไปให้เราเขียนตามรอยประค่ะเด็กๆจำได้กันหรือยังคะว่าตัวนี้เขียนยังไงก่อนที่เราจะเขียนบรรทัดถัดไปให้เด็กๆหากระดาษหรือว่าสติกเกอร์มาปิดบรรทัดแรกไว้นะคะ
คราวนี้ลองเขียนอีกทีนะคะว่าเราเขียนถูกหรือเปล่าค่ะในช่วงต่อไปเรามาแต่งประโยคจากคำศัพท์ต้องจำของเราค่ะ When you want to give advice to someone, use the word should. ทีเชอร์ไบรอันอธิบายว่าเวลาที่เราจะให้คำแนะนำใครให้ใช้คำว่า should หรือว่าในภาษาไทยที่แปลว่าควรนั่นเองค่ะ Today's sentence is you should come to class every day. ประโยคแรกของเรานะคะ You should come to class every day เด็กๆควรจะมาโรงเรียนทุกวันนะคะ Our second sentence is you should eat your breakfast every day. ในประโยคที่2ค่ะเด็กๆควรจะทานอาหารเช้าทุกวันด้วยนะคะอาหารเช้าสำคัญมากๆนะคะเด็กๆ Did you eat breakfast today? I hope so. ประโยคของเราวันนี้มีทั้งหมด2ประโยคนะคะเด็กๆในรอบต่อไปให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามทีเชอร์ไบรอันค่ะดูคำศัพท์แล้วก็ดูตัวสะกดด้วยนะคะ You should come to class every day. You should eat your breakfast every day. Let's look at our sentences again, and this time fill in the missing word for the sentence. กิจกรรมต่อไปของเราเป็นกิจกรรมเติมคำในช่องว่างค่ะเด็กๆฟังให้ดีนะคะว่าคำศัพท์คำไหนหายไปค่ะได้ยินแล้วเขียนลงไปเลยนะคะ You should come to class every day. You should come to class every day. Our second sentence is you should eat your breakfast every day. You should eat your breakfast every day. Very good. Reader ในแบบอ่านเรื่องเล่าของเราวันนี้นะคะต้นและมะลิยังอยู่ที่ภาคใต้ค่ะยังเที่ยวกันอยู่นะคะเราไปดูซิว่าวันนี้เขาไปเที่ยวไหนกันค่ะ I love the south of Thailand. Let's see where is Don and Mali. Don and Mali are traveling to Pattalung today. It is a very hot day. Mali is wearing a hat. Don is wearing a cap. They go to Waterbird Park. There are many birds in the park. There is a lake in the park too. The lake is full of lotus flowers. Don and Mali ride a boat in the lake. วันนี้นะคะน้องต้นกับน้องมะลิของเราอยู่ที่พัทลุงค่ะเขาไปเที่ยวสวนนกกันนะคะเด็กๆเคยไปหรือเปล่าคะในรอบต่อไปนะคะให้เด็กๆมาหัดอ่านแบบอ่านนี้กับทีเชอร์ไบรอันค่ะอ่านออกเสียงตามดังๆเลยนะคะ Don and Mali are traveling to Pattalung today. It is a very hot day. Mali is wearing a hat. Don is wearing a cap. They go to Waterbird Park. There are many birds in the park. There is a lake in the park too. The lake is full of lotus flowers.
Don and Malie ride a boat in the lake. Let's play a game. เกมนี้เป็นเกม Bike for Reader นะคะปั่นเพื่อ Reader ของเราค่ะเด็กๆให้เด็กๆพาน้องมะลิขี่จักรยานไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Reader ของเรานะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูภาพคู่แรกกันเลยค่ะเด็กๆจะพาน้องมะลิปั่นไปรูปบนหรือรูปล่างคะรูปล่างเหรอคะเก่งมากๆค่ะแล้วคู่ต่อไปล่ะคะเราจะไปรูปบนหรือรูปล่างคะรูปบนนะคะเก่งมากๆเลยค่ะเรามาถึงภาพคู่สุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นรูปบนหรือรูปล่างคะรูปล่างเหรอคะสุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆเราได้ภาพทั้งหมด3ภาพที่เป็นลำดับเหตุการณ์ใน Reader ของเราแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะว่ารูปต่างๆทั้ง3รูปนั้นจะมีประโยคอะไรบ้างค่ะ Don and Malie are traveling to Patalung today. They go to Waterbird Park. Don and Malie ride a boat in the lake. เอาละค่ะเราเล่นเกมนี้กันเสร็จแล้วนะคะเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันค่ะเราไปหัดเขียนกันเลย Let's write one sentence from the reader in your worksheet. ประโยคของเราในวันนี้นะคะคือประโยคต้น is wearing a cap น้องต้นของเรานะคะใส่หมวกแก๊ปหรือว่าหมวกเบสบอลค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นหัดเขียนกันเลยค่ะ The sentence from our reader today is Don is wearing a cap. Remember, a cap is something you put on your head, which you can use for sports. Practice writing our sentence by first looking at how the sentence is formed. Then copy the sentence in the block letters. Next, write on the dotted line, Don is wearing a cap. And finally, write in the blank space at the bottom of your worksheet our sentence from the reader. ประโยคของเราวันนี้นะคะคือประโยคต้น is wearing a cap Teacher Brian อธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าหมวกที่จัดเป็นประเภท cap นะคะที่ไม่ใช่ hat ก็คือเป็นหมวกที่เราใส่เวลาที่เราเล่นกีฬานะคะเด็กๆวิธีการเขียนของเรานะคะคือให้ดูประโยคค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะดูตัวสะกดให้ดีด้วยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราเขียนในกล่องตัวอักษรของเราค่ะในบรรทัดต่อไปนะคะเราเขียนตามเส้นประนะคะสุดท้ายค่ะเด็กๆลองเขียนเองนะคะดูซิว่าจะเขียนกันได้ไหมค่ะ The first time you will write in the box. Next, you will write on the dotted line. And finally, you are free to write on your own. Very good, students. ประโยคของเราในวันนี้เป็นประโยคสั้นๆเองนะคะเด็กๆมีเวลาอย่าลืมหัดเขียนกันบ่อยๆนะคะวันนี้เราได้ทบทวนตัวอักษรไปทั้งหมด4ตัวนะคือตัว O ตัว C ตัว K แล้วก็ตัว U ค่ะในช่วง Word Families หรือว่าครอบครัวคำศัพท์ของเราได้สะสมคำศัพท์นะคะที่ลงท้ายด้วยตัวสะกด O C K ที่ออกเสียงว่า ok ไปทั้งหมด7คำนะคะเด็กๆมีเวลาอย่าลืมหัดอ่านออกเสียงนะคะแล้วก็หัดเขียนไปด้วยก็ได้ค่ะในช่วงของ Alternative Spelling ของเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัว O และตัว U เมื่อเขียนติดการออกเสียงว่าเก่งมากๆค่ะออกเสียง ow นะคะเด็กๆแต่ว่าคำศัพท์ต้องจำของเราวันนี้ค่ะเป็นคำศัพท์ที่มีตัวอักษร OU เหมือนกันค่ะแต่เขาออกเสียง
อูนะคะในคำว่า you และ should ค่ะจึงเป็นคำศัพท์ที่เด็กๆต้องจำนะคะหัดเขียนกันบ่อยๆค่ะแล้วเราจะจำคำศัพท์ได้เยอะขึ้นค่ะวันนี้ Teacher Brian และ Teacher Sam ลาไปก่อนนะคะเด็กๆเราพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ See you next time in the AM or PM พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ